ขนมไหวพระจานครับจาก old school brownies ครับเลิศ very cool อ่านภาษาไทยไม่ได้ครับที่รักช่วยหน่อยครับน่าอร่อยไหมครับพริกเผาหมูหยองครับอร่อยมากแคมไม่เผ็ดครับทุเรียนกับไข่เค็มครับทุเรียนไม่เหม็นครับชาเขียวถั่วแดงปกติผมไม่ชอบมัทฉะแต่อันนี้อร่อยมากทารูโลตัสครับ oh my god อร่อยมาก truffle cream cheese bacon ครับหอม really strong truffle smell อร่อยช็อกโกแลตบายครับอร่อยมาก custard ไข่เค็มครับไข่เค็มแต่อร่อยมากชาไทยครับ subtle flavor ทุกอย่างอร่อยมากอันนี้ขนมไหวพระจันทร์ชื่อ old school แต่ new gen modern style ครับขอบคุณนะครับเจอกันพี่ชาย